ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Piper Bay นะครับคลิปนี้เราก็จะมาแนะนำชิ้นส่วนแล้วก็กลไกต่างๆของกล่อง Xavier Valkyrie กันนะครับโดยรูปลักษณ์หน้าตาของตัว Xavier ก็ยังเหมือนเดิมนะก็มีใบมีด3ใบเป็นทางลาดขึ้นไปปกติของเขาอยู่แล้วความพิเศษของภาคนี้นะฮะก็คือจะมีติ่งเล็กๆสีแดงอยู่นะตัวนี้มันจะเป็นตัวกันไม่ให้เราใช้ใบมีดใบหลักใบใหญ่ไปปะทะกับคู่ต่อสู้ได้เพราะว่าจะไปทำให้มันเป็นเหมือนแบบเอาเวกเคนนะครับจะต้องแปลงร่างก่อนจากร่างแรกเป็นร่าง2ทำไมไม่ทำร่าง2มาเลยตั้งแต่แรกจะมาใส่ลูกเล่นให้มันลำบากชีวิตทำไมนะก็เป็นปกติของวาคิลี่เขานะครับก็คือจะต้องเอาไปชนจนกว่าไอ้ติ่ง3ติ่งที่ขวางใบมีดหลักของเราเนี่ยมันจะหลุดออกไปนะครับจะมีเกราะอันใหม่มาให้นะครับ Armor เบอร์7นะครับโดยตัวเกราะเขาเนี่ยจะมีจุดถ่วงน้ำหนักทั้งหมด7จุดนะครับฝั่งหนึ่ง4ฝั่งหนึ่ง3นะครับฝั่งที่4ครับถ้าดูดีๆจะเห็นว่าเขาเรียงตัวฝั่ง4เนี่ยไปอยู่ฝั่งใบมีดใบเดียวนะครับก็คือจาก3ใบจะมีใบหนึ่งที่แรงเหวี่ยงไปรวมอยู่ตรงนั้นมากที่สุดก็ความพิเศษของตัวนี้นะครับก็คือตัว DB Core ของเขานะมันสามารถที่จะมีการติดสปริงไว้นะครับพอมันชนอะไรเนี่ยมันก็จะมีแรงดีดตีโต้กลับไปด้วยนะโดยสปริงนี้ก็มีความแน่นมีแรงอยู่พอสมควรนะเดี๋ยวผมลองดีดไดเวอร์ให้ดูว่าดีดกระเด็นเลยเหมือนกันนะก็ใช้ได้นะครับในการของเรื่องของสายโจมตีนะเพราะนั้นเขาเอามาใช้ในเรื่องกันเบิร์ดเลยซึ่งตรงนี้ผมว่ามันไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่มันเน้นโจมตีมากกว่าสปริงมันแข็งอยู่นะเพราะนั้นยิ่งแข็งมันก็ยิ่งมีแรงอะไรผ่อนแรงได้น้อยนะครับแต่พอเขามองว่ามันมีสปริงแล้วมันทำให้เบิร์ดยากเขาก็เลยใส่ล็อกมาแค่2ล็อกเล็กๆนะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นจุดเสียของเวคิลี่ทำให้เบิร์ดง่ายพอสมควรในการเจอแรงปะทะสูงเนี่ยครับตัวล็อกของมันนะครับจะเคลื่อนได้นะครับเพราะว่ามีสปริงนะมันไม่ได้ล็อกอยู่ที่ตัวเบลดนะครับมันจะเป็นล็อกจะมีสปริงอยู่แค่ตัวล็อกของตัวชิปตัว DB Core เท่านั้นนะครับซึ่งพอมันเป็นตัวชิปของ DB Core เองของ Valkyrie เองที่มันขยับได้มันจะเอาชิปไปใส่เอาคอไปใส่กับตัวเบลดอะไรก็ได้ครับก็จะทำให้เบลดตัวนั้นเนี่ยมีลูกเล่นในการดีดตัวได้เช่นเดียวกันนะครับอย่างนี้ก็คือเอาไปใส่กับตัวของ Dynamite Blade ก็ได้นะครับพูดถึงไดเวอร์ก็มาดูไดเวอร์กันซึ่งลูกเล่นของเขาก็แพรวๆทีเดียวนะฮะมีสปริงที่ตัวปลายด้านล่างเขาครับทำให้ดีดตัวขึ้นมาในขณะที่มันหมุนเนี่ยพอมันออกมาทีนึงก็ต้องกดกลับเข้าไปใหม่นะพอมันกดเข้าไปเนี่ยมันจะเห็นปลายแหลมๆอยู่ด้านในด้วยนะครับซึ่งนี่คือร่างตอนเริ่มต้นที่มันจะลงสนามนะครับปลายก็ค่อนข้างแหลมนะเพราะนั้นพอลงสนามตอนต้นเนี่ยมันก็จะอยู่ตรงกลางได้ดีประมาณหนึ่งนะครับพอมันเริ่มสปริงเด้งออกมาเนี่ยปลายแท่งปลายสปริงมันจะค่อนข้างจะมีหน้าตัดเยอะครับเพราะนั้นมันจะเสียดสีกับสนามแล้วก็จะวิ่งได้เร็วในช่วงกลางของเกมนะนอกจากมันจะเพิ่มความเร็วในการเสียดสีกับสนามนะครับมันยังเพิ่มความสูงด้วยนะซึ่งความสูงตัวนี้มันทำให้เบสเอียงได้ง่ายพอเอียงได้ง่ายก็จะส่งแรงโจมตีไปได้เยอะแล้วก็ไม่ถูกดีดกลับมานะครับเนี่ยครับแค่ไม่ได้มีตัวสปริงนะมันยังสูงกว่าไฮโหมดของตัวบาริโอเลยนะแล้วพอมันกระโดดได้ขึ้นมาสปริงมันดีดแท่งข้างล่างให้มันยาวขึ้นมันก็ยิ่งสูงเข้าไปใหญ่เลยนะซึ่งก็คือมันจะเอียงตัวโจมตีได้ดีมากๆสำหรับไดเวอร์นี้ไปใส่กับอะไรก็สูงนะชิ้นส่วนที่น่าสนใจก็คือ V เกียร์นะฮะ Valkyrie เกียร์จานเหล็กนะครับที่มีมาให้ไปใส่กับตัวของ Barrio เขานะครับก็คือ Diver Venture ที่มาพร้อมกับ Barrio เนี่ยสามารถใส่ตัวจานเหล็กของที่ชื่อว่า V เกียร์นี้ได้นะครับครับวิธีใส่กับตัว Venture นะสังเกตว่ามันจะมีร่องอยู่นะฮะตอนนี้จะต้องกดลงไปด้วยครับมันมีล็อกอยู่ข้างในกดเพื่อดันสปริงให้มันแน่นขึ้นแล้วก็หมุนขวาเวลาดึงออกนะครับกดค้างไว้แล้วก็หมุนซ้ายออกมาใส่กลับเข้าไปใหม่ครับซึ่งการกดเข้าไปเนี่ยมันจะทำให้ตัวสปริงมันแน่นขึ้นนะครับก็จะทำให้เบิร์ดยากขึ้นนะครับเพราะสปริงมันจะไปดันกับตัวชิปตัว DB Core ไว้นะฮะนอกจากเบย์เบลดเองของเขานะครับมันยังมีลันเชอร์ตัวใหม่มานะครับโดยชิ้นส่วนใหม่ของลันเชอร์เนี้ยมันจะชื่อว่า Power Unit นะครับก็คือในส่วนของที่มันเป็นเฟือง
ตัวเล็กอีกตัวหนึ่งเป็นตัวขับเคลื่อนนะครับที่เป็นสีทองของตัว Valkyrie ตัวนี้ความต่างของมันคือเฟืองข้างในนะครับถ้าเทียบกันดูจะเห็นว่ามันเล็กกว่าเฟืองของตัว Barrio ที่เขาให้มาตั้งแต่แรกนะครับยิ่งเล็กนะครับรอบในการหมุนมันจะเพิ่มขึ้นนะเพราะนั้นนี่คือข้อดีของตัว Power Unit อันใหม่ของ Launcher ที่มากับ Valkyrie นะครับนอกจากเรื่องฟันเฟืองแล้วก็จะมีเรื่องของเชือกด้วยซึ่งใช่ครับตัว Core Unit ของ Valkyrie ครับมีเชือกยาวกว่า Launcher Dynamite ตัวอื่นนะฮะมันจะยาวเนี่ยความยาวของมันเนี่ยจะทำให้ตัวตัว Launcher เนี่ยหมุนเบสเพิ่มได้1รอบนะครับอันนี้ลองหมุนให้ดูในตัว Valkyrie ของมันเองเนี่ยหมุนได้เท่าที่ผมลองนับดูนะใครจะลองนับตามดูได้นะแต่มันค่อนข้างเร็วนะจะทำรอบได้14รอบนะครับสำหรับตัว Valkyrie นะสำหรับตัว Launcher ธรรมดาครับที่เราได้มาตั้งแต่แรกครับถ้าดึงดูมันจะได้รอบทั้งหมด10รอบนะครับเพราะฉะนั้นมันจะต่างกันอยู่4รอบนะครับความสามารถของตัวเชือกที่ยาวขึ้นแล้วก็ตัวเฟืองที่เล็กลงนะทำให้ตัว Launcher Valkyrie หมุนได้มากกว่าปกติ4รอบเลยนะเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเอาตัว Power Unit ของ Valkyrie มาใส่กับตัวคอธรรมดาของ Launcher รุ่นธรรมดาดูนะฮะมันก็จะดึงได้มีการทำรอบได้อยู่ที่13รอบนะครับก็จะน้อยกว่าตัว Valkyrie แท้ๆอยู่รอบหนึ่งวันนั้นได้14รอบลองเอาตัวยูนิตธรรมดามาใส่กับตัว Valkyrie ที่มีเชือกยาวดูนะครับมันก็จะได้11รอบนะนั่นหมายความว่านะครับการเอา Valkyrie มาใช้ช่วยนะครับก็จะมีตัวเชือกที่ยาวขึ้นจะเพิ่มได้1รอบนะครับแล้วก็ตัวของ Power จะเพิ่มได้3รอบนั่นเองจากปกติที่คุณใช้อยู่ทั่วไปสำหรับการรีวิวชิ้นส่วนต่างๆของกล่อง Valkyrie ครับก็มีประมาณนี้เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมาทำการทดสอบเล่นให้ดูนะครับว่าคอมโบของตัว Valkyrie มันใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับผมก็ขอบคุณที่รับชมครับไปเปอร์เบย์ครับสวัสดีครับ